สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำน้ำตกหลีผีนะครับหรือชื่อทางการเรียกว่าน้ำตกสมพมิตรเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของลาวใต้ตั้งอยู่เขตดอนคอนแขวงจำปาสักท่ามกลางหมู่เกาะแม่น้ำโขงมากมายนะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า 4,000 ดอนลักษณะทางธรรมชาติเป็นน้ำตกที่เกิดจากกระแสน้ำโขงไหลผ่านโขดหินลดระดับอย่างรวดเร็ว 25-30 เมตรทำให้เกิดกระแสน้ำไหลเชี่ยวรุนแรงตลอดทั้งปีที่มาของคำว่าหลีเป็นเครื่องจับปลาของชาวบ้านส่วนคำว่าผีนั้นหมายถึงศพเนื่องจากในอดีตศพผู้เสียชีวิตจากแม่น้ำโขงมักจะไหลมาติดที่แก่งหินและเครื่องดักปลาบริเวณนี้